ใครๆเข้าครัวสวัสดีค่ะค่ะวันนี้โอจะมาทำเรียกว่าซอเบต์ดีกว่านะคะรสหนึ่งค่ะเป็นซอเบต์ที่พอดีน้องที่สตูค่ะรีเควสต์มาว่าอยากได้ไอศครีมรสปกติหน่อยค่ะพี่โอหลังจากทำรสแซลมอนมาค่ะก็เลยช่วงนี้ไปตามตลาดค่ะจะเห็นเนื้อผลไม้ลูกเหลืองๆน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆคิดว่าอะไรเอ่ยไม่ใช่มะม่วงค่ะเป็นมะยงชิดนะคะน่าจะไม่ประหลาดเกินไปนะคะก็เลยคิดอยากเอามาทำไอศครีมดูค่ะแต่ทำเป็นแนวไม่มีไขมันนะคะ 0% เลยเรียกว่าซอเบต์ค่ะก็อันนี้จะเป็นซอเบต์มะยงชิดรสมันจะออกเปรี้ยวหวานๆหน่อยๆค่ะเบาๆเหมือนกินมะยงชิดนั่นแหละค่ะแล้วก็ใสๆอร่อยมากเลยเดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะค่ะซอเบต์มะยงชิดนะคะส่วนประกอบของเราก็จะมีเนื้อมะยงชิดค่ะน้ำตาลทรายน้ำเปล่าค่ะกลูโคสแล้วก็เกลือนะคะค่ะส่วนประกอบครบแล้วไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะมาค่ะเดี๋ยวเรามาทำซอเบต์มะยงชิดเข้ามาอีกนิดหรอมาทำกันค่ะก็ใส่เนื้อกันเข้าไปก่อนนะคะกลัวหกค่ะเนื้อนี้ให้ปอกเปลือกนะคะถ้ามันมีเปลือกเนี่ยเวลาเอามาทำเป็นซอเบต์เปลือกมันจะเป็นเม็ดน่ารำคาญมากเลยค่ะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะเราจะใช้ขั้นตอนการปั่นนี่นะคะเป็นการละลายน้ำตาลไปด้วยนะคะแล้วก็กลูโคสค่ะใส่หมดเลยส่วนเกลือใส่นิดหน่อยพอนะคะให้มันมีเค็มตัดนิดหน่อยค่ะแล้วก็น้ำเปล่าในสูตรนะคะไม่ต้องใส่หมดนะคะใส่แค่ให้มันพอปั่นได้ก็พอก่อนถ้าใส่หมดนะคะการละเอียดมันจะยากกว่าใส่ให้มันพอท่วมพอดีให้มันปั่นได้แล้วเดี๋ยวค่อยใส่น้ำเปล่าส่วนที่เหลือผสมกันอีกทีนึงค่ะปั่นก่อนนะค่ะถ้าเราปั่นเรารู้สึกว่าละเอียดดีละก็ใช้ได้ค่ะเดี๋ยวเอาน้ำนี้ผสมรวมกันไปเลยทีนี้ค่ะเราก็จะเอาเจ้าส่วนผสมตัวนี้นะคะไปใส่ภาชนะปิดฝากันค่ะเพื่อเอาเข้าช่องแช่แข็งค่ะเดี๋ยวไปทำขั้นตอนถัดไปกันเลยก็เอาเจ้าตัวส่วนผสมมะยงชิดที่เราทำเสร็จแล้วนะคะมาใส่ภาชนะกันโอเคค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาตัวนี้นะคะปิดฝาแล้วเข้าช่องแช่แข็งนะคะแล้วก็ทุกครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งค่ะเอาออกมาคนสักทีนึงนะคะแรกๆอาจจะชั่วโมงหนึ่งก็ได้เพราะกว่ามันจะเซ็ตตัวค่ะแต่หลังจากนั้นก็ให้ถี่หน่อยค่ะครึ่งชั่วโมงใครขยันหน่อย20นาทีก็ได้นะค่ะก็เอาออกมาคอยคนให้ทั่วๆค่ะโดยเฉพาะขอบภาชนะมันจะแข็งตัวก่อนนะคะเอาพวกเกล็ดน้ำแข็งออกให้หมดเลยการคนบ่อยก็จะทำให้เนียนมากขึ้นนะคะแต่ถ้าบ่อยเกินไปกว่ามันจะแข็งตัวอาจจะใช้เวลาเป็นวันอาจจะขี้เกียจเกินไปก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะคะก็เดี๋ยวโอไปแช่แข็งให้ดูก่อนสักประมาณ6ชั่วโมง7ชั่วโมงน่าจะเซ็ตตัวดีละแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะคะมาค่ะมาดูซอเบต์มะยงชิดของเรากันค่ะตอนนี้แข็งตัวดีมากเลยค่ะตักแล้วเป็นลูกเลยนะคะก็เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวสัก2ลูกเรียบร้อยแล้วซอเบต์มะยงชิดของเราค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะเราวิธีทำค่ะสามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ